แนะนำโอเตมูแพนด้าสวิตช์กด2จังหวะ Feeling เด็ดให้เสียงท็อกจัดเต็มโอเตมูแพนด้าสวิตช์เป็นสวิตช์3พินที่กด2จังหวะตอบสนองไวและมีเสียงท็อกที่ใครหลายๆคนตามหาสวิตช์ตัวนี้เป็นแบบ3พินและออกแบบมาให้ใช้งานได้กับคีย์บอร์ดทุกแบบเอาละมาลองใส่กันเถอะเสร็จแล้วมาฟังเสียงกันดูถ้าคุณต้องการสวิตช์ที่กดสนุกและมีเสียงท็อกอย่ารอช้ากดตะกร้าได้เลยและอยากให้เรารีวิวสวิตช์ตัวไหนอีกบอกมาได้เลยนะ